วัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลานะครับมาพบกับผมเหมือนแล้วฮะช่องเป่าฟิชชิ่งครับผมวันนี้พามาตีปลาช่อนฮะหมายวันนี้ก็จะเป็นหมายนาน้ำท่วมนะครับผมหมายตรงนี้จะเป็นนาปังนะฮะเวลาน้ำมามันก็จะท่วมหมดครับช่วงนี้น้ำเริ่มลดครับก็เลยลองมาตีดูเอาเหยื่อตัวใหม่มาเทสด้วยครับผมเดี๋ยวมาตามลุ้นกันฮะว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับวันนี้หลุดไปครับตัวเมื่อกี้นี้ตัวเล็กครับผมกัดอยู่ข้างหน้านี่นะฮะไม่ทันได้ตั้งตัวครับผมกำลังจะเอาเหยื่อขึ้นฮะกัดหลุดไปครับผมเป็นไรครับเดี๋ยวหาไม้ครับผมโดนครับโดนครับโดนแล้วคุณผู้ชมครับเหยื่อตัวใหม่ครับผมช่อนไซส์สวยๆฮะหมายก็จะเป็นไม้นาปางน้ำท่วมนะฮะตรงนี้เป็นนาปังครับผมพอน้ำลดเขาก็จะมาทำกันนะฮะช่วงนี้เริ่มหนาวน้ำเริ่มลดครับผมไซส์ก็สวยๆครับช่อนฮะสุดยอดครับผม
โอ้โหเหยื่อตกกัดเลยครับผมเห็นขึ้นนะตีไปเหยื่อตกกัดเลยฮะพอดีตีไปตกตรงที่มันอยู่พอดีครับผมใสสวยฮะตัวนี้อ้วนตับเลยครับผมดูไซส์ครับโอ้ตัวนี้อ้วนมากเลยครับผมไซส์สวยมากตัวนี้อ้วนตับนะฮะตีไปเห็นมันขึ้นน้ำตีไปตกตรงที่มันอยู่พอดีครับกัดนะฮะเหยื่อตกกัดเลยครับผมไซส์สวยครับผมสุดยอดครับ